ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลวัดหน้าป่าพงนั้นกิจสองอย่างเมื่อมีการประชุมกันเราก็จะมานั่งสมาธิกันแล้วเราก็จะมาฟังธรรมะฟังข้ออัดข้อธรรมกันสมาธิความตั้งมั่นแห่งจิตเนี่ยเป็นสิ่งที่ก็มีความจำเป็นต่อการใช้ชีวิตทั้งหมดเลยเพราะถ้าเราไม่มีสมาธิเนี่ยเราทำอะไรมันก็จะไม่ละเอียดรอบคอบแต่โดยปกติใจเรามันจะฟุ้งออกไปเคลื่อนไหวอยู่ตลอดก็เลยต้องมีการฝึกเพื่อให้เกิดสมาธิขึ้นนี้พระศาสดาเราก็บอกอธิบายวิธีการฝึกจิตให้สงบเพื่อเอาไว้ใช้ดับความทุกข์ให้ได้ในชีวิตเพราะคนเราเกิดมามีความทุกข์กันทั้งนั้นมากบ้างน้อยบ้างตามเหตุตามปัจจัยทำยังไงจะแก้ความทุกข์ได้นั้นอันดับแรกเรามาทำสมาธิกันอย่างเนี้ยมีวิธีทำสมาธิการทำจิตให้สงบพระศาสดาก็ให้เราเนี่ยรู้จักเพ่งอยู่ในอารมณ์อันเดียวละการเพ่งอาศัยอารมณ์ต่างๆเสียอาศัยการเพ่งในอารมณ์อันเดียวอารมณ์อันเดียวที่พระศาสดาแนะนำให้เราเพ่งอยู่จดจ้องอยู่คืออะไรพระองค์ก็ให้ใช้กายของเรานี่แหละและส่วนไหนของกายที่พระองค์สรรเสริญไว้ก็คือลมหายใจพระองค์ตรัสว่าลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายดังนั้นถ้าเราเอาจิตเนี่ยมารู้ลมหายใจที่กำลังไหลเข้าไหลออกนี่ก็ชื่อว่าเรากำลังทำจิตให้มีอารมณ์อันเดียวแล้วพระองค์เรียกว่าอานาปานสติสติการระลึกได้อานาปาเนี่ยก็คือลมระลึกได้กลับมาที่ลมหายใจซึ่งทุกคนสามารถทำได้ใจฟุ้งได้ใจก็กลับมาได้เหมือนกันการฝึกให้ใจกลับมาเรื่อยๆจะเป็นเหตุให้ใจของเราเริ่มตั้งมั่นพอใจตั้งมั่นแล้วเนี่ยพระศาสดาให้เราสังเกตเห็นความจริงของธรรมชาติเหล่านี้ความจริงของธรรมชาติเหล่านี้คืออะไรก็คือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการเกิดขึ้นมีการดับไปนี่คือสิ่งที่ให้สังเกตดังนั้นการทำสมาธิก็ให้ทำอยู่อย่างนี้พระศาสดาจึงบอกกิจสองอย่างที่เธอพึงกระทำสมถะวิปัสสนาสมถะคือจิตนิ่งมีอารมณ์อันเดียววิปัสสนาคือเห็นเกิดดับเวลาเราทำสมาธิเราก็รู้แค่นี้การเกิดดับเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีอยู่ประจำตลอดเวลามีอยู่ตลอดเพียงแต่เราจะสังเกตเห็นหรือเปล่าซึ่งมีทุกคนถ้าเป็นคนมีอายตนะมีตาหูจมูกลิ้นกายใจธรรมชาติเหล่านี้เหมือนกันหมดการรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยพระศาสดาให้เราปล่อยเป็นธรรมชาติอย่าตั้งใจมากเกินไปหรือน้อยเกินไปมากเกินไปก็เคร่งเครียดน้อยเกินไปก็เลยทำไม่ได้ก็ต้องพอดีพระศาสดาอุปมาเหมือนการจับนกด้วยมือบีบแรงไปนกตายจับหลวมไปนกหลุดมือให้จับพอดีนี่ก็เป็นหลักการที่พระศาสดาผู้เคยฝึกมาก่อนเจอประสบการณ์ต่างๆมากมายก็ได้บอกไว้เราจะได้หาความสมดุลหาความพอดีได้ส่วนการนั่งท่าไหนพระศาสดาบอกภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตามนั่งคูขาเข้ามาโดยรอบก็คือนั่งงอขาเข้ามาก็ไม่ได้มีบอกว่าขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวาแค่งอขาเข้ามาใครจะซ้ายใครจะขวาอยู่บนอยู่ล่างก็ได้หรือจะเหลื่อมเท้าก็ได้
ค่งอขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงนะดำรงสติมั่นหรือดำรงสติเฉพาะหน้าแล้วก็มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกมีสติรู้อยู่กับลมที่กำลังไหลเข้าไหลออกเมื่อเธอหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้นทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออกทำกายสังขารให้ระงับอยู่หายใจเข้าทำกายสังขารให้ระงับอยู่หายใจออกทำกายให้สงบนิ่งมรรคมีองค์ 8จะกล่าวเต็มหรือกล่าวโดยย่อก็ได้ถ้ากล่าวตั้งแต่ใน8ข้อเนี่ย2ข้อแรกจะเป็นปัญญา3ข้อกลางเนี่ยเป็นเรื่องศีล3ข้อท้ายเป็นเรื่องของสมาธิสัมมาทิฏฐิเป็นอย่างไรพระศาสดาบอกว่าการความไม่รู้อันใดในอริยสัจสี่เนี่ยความไม่รู้นั้นชื่อว่ามีอวิชชาหรือมีมิจฉาทิฏฐิแต่ถ้าเรารู้อริยสัจสี่สัจจะความจริง4ประการเนี่ยชื่อว่ามีสัมมาทิฏฐิดังนั้นการมีสัมมาทิฏฐิคือการรู้อริยสัจสี่หรือรู้ธรรม4ประการเนี่ยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทีนี้ทุกข์เนี่ยทุกขสัจหมายถึงอะไรทุกขสัจไม่ได้หมายถึงแค่ความรู้สึกเป็นทุกข์แต่ทุกขสัจเนี่ยคือธรรมชาติใดที่มันมีการแตกสลายมีการแปรเปลี่ยนไม่คงที่ถูกเรียกว่าทุกข์หมดเลยทีนี้เราก็มาสังเกตว่าร่างกายเราเนี่ยมีการแปรเปลี่ยนไหมคงที่ไหมไม่คงที่แตกสลายไหมแตกสลายร่างกายเราซึ่งเรียกว่ารูปเนี่ยจึงถูกเรียกว่าทุกข์ด้วยทีนี้มีรูปแล้วมันก็มีความเป็นเราเนี่ยมีรูปอย่างเดียวไหมใจมีไหมหรือใครไม่มีใจเนี่ยมีใจใช่ไหมทีนี้ใจเราคงที่ไหมไม่คงที่ทุกคนยอมรับหมดว่าใจไม่คงที่จริงๆพระเจ้าเนี่ยให้เข้ามาเรียนรู้ตัวเราเองและที่ท่านปฏิบัติมาเพื่อปฏิบัติเพื่อเรียนรู้ตัวท่านเองอย่างท่องแท้ให้เลยว่าไอ้ตัวเรานี่มันคืออะไรกันแน่ความเป็นตัวเราเนี่ยพระองค์เรียกสักกายะหรือสักกายันตะคือความถือว่าแปลว่าความถือว่าตัวเราว่าของเราลูกตาเป็นของเราไหมทุกคนคิดว่าเป็นของตัวเองไหมใช่ไหมแขนเป็นของเราไหมถ้าไม่ใช่ตัดแขนเอาไหมแขนฉันตาฉันหูฉันจริงไหมหรือใครคิดว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเราไม่ยึดว่าเป็นเรายึดไหมยึดเรากำลังยึดว่าสิ่งนี้เป็นเราตาเป็นของเราหูเป็นของเราจมูกเป็นของเราลิ้นกายแล้วก็ใจของเราความยึดตรงเนี้ยพระเจ้าเรียกสักกายะหรือความเป็นตัวตนทีนี้จะให้ดูว่าความเป็นตัวตนของเรามีกี่อย่างคนดูไม่ละเอียดก็คิดว่ามีแค่ร่างกายใช่ไหมละเอียดเข้าไปก็มีใจใช่ไหมมี2อย่างหมดยังไม่หมดอีกสุขทุกข์มีกันไหมหรือคิดว่าใครในโลกไม่มีสุขไม่มีทุกข์สุขมีทุกข์มีใช่ไหมเฉยมีใช่ไหมธรรมชาติเนี่ยพระเจ้าเรียกเวทนาคือความรู้สึกแบ่งเป็น3อย่างสุขทุกข์แล้วก็เฉยความจำมีกันไหมพระเจ้าเรียกสัญญาการจำได้หมายรู้เราเริ่มมีเยอะแล้วนะความปรุงแต่งมีไหมโยมคิดปรุงไปพรุ่งนี้ไปทำนั่นเดือนนั้นไปทำนี่มีใช่ไหมโยมว่าฝรั่งมีไหมมีถ้ามีอายตนะเนี่ยมีหมดเลยนะเราจะมีการคิดปรุงไปในอนาคตปรุงไปในอดีตสุขทุกข์เฉยมีใจที่ไปรับรู้มีรูปกายสิ่งเหล่านี้ผู้ยึดติดจะคิดว่าเป็นตัวเราของเราทั้งหมดเลยเวลาเราคิดมาแล้วก็นี่ความคิดฉันนี่ฉันจำได้เราคิดว่าความจำมีในเราเป็นความจำเราคิดว่าความคิดมีในเรามีความคิดสิ่งเหล่านี้ผู้เจ้าเรียกอุปทานขันธ์ทั้ง5นะธรรมชาติ5อย่างเนี้ยนะก็คือขันธ์คือธรรมชาติเนี่ย
5 ตัวเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมีในมนุษย์ทั้งหมดเลยเป็นมนุษย์ไหมถ้าเป็นมนุษย์มีเทวดายังมีเลยเดรัจฉานก็มีสุนัขมีลูกตามะมีหูจมูกลิ้นมะมันก็เหมือนเรามันก็คิดมันก็ปรุงมันก็รู้สึกพอใจไม่พอใจเราจึงเห็นบางทีเดรัจฉานมันทะเลาะกันมันกัดกันมันมีความสุขมีเราดุด่าว่ามันก็หงอยกลัวไม่สบายใจเหมือนกันมันมีจิตใจเหมือนกันใช่ไหมเนี่ยเรากำลังมาศึกษาระบบของชีวิตว่าชีวิตนี่มันเป็นยังไงกันแน่นี่คือการรู้อริยสัจสี่ความจริง4 ประการนี่รู้แค่ข้อแรกนั่นนี่นะนี่รู้แค่ข้อ1นะนั่นข้อ1คือทุกขสัจทุกขสัจสภาพใดที่มันทนอยู่ไม่ได้อย่างเดิมเนี่ยมันต้องมีการแปลเปลี่ยนเนี่ยถูกเรียกว่ากองทุกข์หมดเลยสิ่งที่มันแปลเปลี่ยนได้แตกสลายได้ต้นไม้แปลเปลี่ยนไหมภูเขาแปลเปลี่ยนไหมร่างกายเปลี่ยนไหมใจเปลี่ยนมีใครจำได้ไหมรู้ตลอดไหมคิดเรื่องอดีตตลอดไม่มีปรุงอนาคตตลอดไม่มีสุขแช่ทั้งวันมีไหมไม่มีทุกข์แช่ทั้งวันมีไหมไม่มีแสดงว่ามีเกิดและมีดับถูกต้องไหมมีในทุกคนดังนั้นการที่ธรรมชาติเนี้ยมีการเกิดมีการดับนี่คือเราเริ่มรู้ความจริงของมันอีก2 ข้อแล้วคือสมุทัยแปลว่าเกิดนิโรธแปลว่าดับเรามีกองทุกข์คือ5 ธรรมชาติเนี่ยที่เรากำลังยึดว่าเป็นเราและ5 ธรรมชาติเนี่ยก็มีเกิดและมีดับจริงไหมมีใครในห้องนี้ไม่มีบ้างไหมมีใครในห้องนี้เกิดแล้วไม่ดับไหมความรู้สึกเกิดแล้วเกิดตลอดเลยนะสุขแล้วสุขตลอดสุขไม่มีดับทุกข์แล้วทุกข์ตลอดทุกข์ไม่มีดับไม่มีแสดงว่าทุกคนมีเหมือนกันหลักการเดียวกันเหมือนเรากำลังเรียนรู้ว่าโลกมีแรงดึงดูดเนี่ยปล่อยลงมามันตกเนี่ยเหมือนกันเรามาเรียนรู้ธรรมชาติความจริงสัจจะความจริงความจริงของโลกและนี่เป็นความจริงของชีวิตชีวิตมันเป็นยังไงเนี่ยตัวเรามันคืออะไรดังนั้นเราจะเห็นว่าตัวเราเนี่ยมันมี5 ธรรมชาติขณะที่เรานั่งเมื่อกี้นั่งสมาธิอยู่แล้วให้รู้ลมหายใจกายก็นั่งเฉยๆนะแต่รู้สึกว่ามีอะไรเคลื่อนมาเคลื่อนไปไหมใจไม่นิ่งใช่ไหมใจมีการขยับมีมามีไปอยู่นี่พระเจ้าให้สังเกตธรรมชาติอันเนี้ยดังนั้นความเป็นเราในส่วนของจิตเนี่ยพระเจ้าบอกจิตเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้ยึดติดเนี่ยยึดติดตลอดเวลาเลยเวลาจิตมาอยู่กับลมเราก็รู้สึกลมใช่ไหมเวลาจิตไปรู้ความคิดเราลืมลมแล้วใช่ไหมถ้าไม่ลืมเราก็ไม่ต้องดึงกลับมาสิใช่ไหมแสดงว่าขณะที่คิดเนี่ยเราไม่รู้ลมแล้วนะณวินาทีนั้นเราไม่รู้ลมหายใจแต่เรากำลังไปคิดแสดงว่าความเป็นเราจริงๆเนี่ยอยู่ที่จิตเป็นหลักเลยใช่ไหมจิตไปตรงไหนเรารู้ตรงนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเรากำลังรู้ตรงนั้นพอเราทิ้งความคิดตรงนั้นเอากลับมาที่ลมหายใจความคิดก็หายไปเราก็รู้ลมอีกใช่ไหมแสดงว่าจิตมันมานี้เราก็รู้ตรงนี้นั่นแสดงว่าความเป็นตัวเราเนี่ยที่มันเป็นตัวหลักจริงๆมันไม่ใช่ร่างกายนี่กลายเป็นตัวหลักมันอยู่ที่จิตนะจิตเราไปไหนรู้ตรงนั้นนะรู้ตรงนั้นตลอดเลยเห็นนะเราเริ่มรู้ลึกขึ้นแล้วว่าไอ้เราจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ตัวจิตแล้วเรากำลังมาเรียนรู้เรื่องจิตให้ลึกขึ้นพระเจ้าก็ให้สังเกตเฝ้าสังเกตมันไปอีกเหมือนเราสังเกตธรรมชาติพอมีเมฆมืดๆมาเรารู้เดี๋ยวฝนตกถ้าเมฆอย่างนี้ฝนไม่ตกทีนี้เราก็เรียนรู้จิตละจิตไปอยู่ตรงไหนการรับรู้จะไปอยู่ตรงนั้นแสดงว่าความเป็นเราไม่ได้อยู่ที่ร่างกายอย่างเดียวการรู้แค่นี้นะสามารถตอบตัวเองได้เลยว่าชาติหน้ามีไหมเพราะในเมื่อความเป็นเราอยู่ที่จิตเวลาร่างกายมันพังไป1 ธาตุความเป็นเรายังยึดอยู่ตั้ง4 ธาตุจริงไหมจิตหายไปไหนมันก็ยังอยู่มันไปเกาะตรงไหนไปรู้ตรงไหนพระเจ้าบอกความเป็นเราอัตภาพใหม่ของเราจะถูกสร้างขึ้นตรงนั้นต่อไปอย่างนี้นี่เป็นข้อพิสูจน์ง่ายๆที่เป็นปัจจตังคือรู้เฉพาะตนได้
ไม่ต้องอาศัยการเชื่อหรือการฟังตามๆกันไปดังนั้นเราก็มาเรียนรู้ตรงเนี้ยพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าพอท่านนั่งสังเกตไปนานๆท่านก็เลยบอกว่าจิตเนี่ยมันเป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วบอกภิกขุทั้งหลายจิตนี้เป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วคือแม้จะอุปมาก็กระทำได้ไม่ใช่ง่ายและเวลาจิตมันวนไปเนี่ยมันจะวนรู้อยู่ในสี่ธาตุนี้วนรู้อยู่ในสี่ธาตุนี้แค่นั้นถ้ามันไม่รู้ลมหายใจคือรูปมันก็ไปคิดอดีตบ้างไปปรุงอนาคตบ้างไปรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆบ้างใช่ไหมพระพุทธเจ้าก็เริ่มสรุปการรับรู้ของจิตว่าจิตรับรู้ได้กี่ธาตุกันเราก็รู้ละสี่ธาตุสี่ธาตุนี้จึงเป็นที่ตั้งของการรับรู้จิตจึงไปตั้งอาศัยในอารมณ์พวกนี้สี่อันนี้และเกิดการรับรู้ขึ้นตอนนี้การธรรมชาติทั้งห้าตัวเนี่ยมันเป็นของเกิดตายเกิดดับถูกต้องไหมท่านบอกการที่เรายึดในของเกิดตายเราก็เลยต้องตายไปกับมันเวลาเราคิดว่ารูปเป็นเราพอเราตายพระเจ้าบอกเธอจะตายไปตามรูปจริงไหมพอรูปพังปุ๊บโอ้ยฉันตายแล้วจริงๆฉันก็ยังไม่ตายไปต่ออีกใช่ไหมทำยังไงจะไม่ยึดได้พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านบอกท่านเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องความตายว่าทำยังไงจะไม่ตายไม่ตายมีไหมและต้องมีหนทางเข้าไปสู่ความไม่ตายอย่างเป็นระบบโดยที่คนอื่นก็รู้ตามได้ด้วยรู้ตามได้เป็นแบบเปิดเผยเป็นตรรกะเลยเหมือน2 + 2 เป็น 4อย่างเงี้ยต้องง่ายๆอย่างเงี้ยพระเจ้าก็เลยต้องค่อยๆอธิบายระบบหรือหนทางเข้าสู่ความไม่ตายที่เราสามารถรู้ได้เป็นปัจจตังเฉพาะตนไม่ต้องอาศัยการเชื่ออย่างเราไปหาหมอดูเนี่ยหมอดูบอกอีก3 เดือนเธอจะตายอันนี้เราเชื่ออย่างเดียวใช่ไหมอีก4 เดือนเธอจะมีอุบัติเหตุก็ไม่รู้มันมีหรือเปล่าอาศัยความเชื่อไปอย่างเดียวใช่ไหมแต่อันนี้คือพิสูจน์ได้นั้นเราก็ค่อยๆพิสูจน์มาตั้งแต่ว่าความเป็นเรามันมีกี่ธรรมชาติและธรรมชาติเหล่านี้มีอะไรบ้างรูป1นาม4รวมเป็น5 ตัว5 ตัวมันทำงานยังไง1 ตัวมันไปตั้งอาศัยใน4 ตัวนี้นะ1 ตัวนี้เรียกว่าจิตหรือวิญญาณหรือผู้รู้เนี่ยไปตั้งในรูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้างการรับรู้4 ธาตุนี้จึงเกิดขึ้นและการรับรู้เราก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่อย่างนี้พระเจ้าเรียกธรรมชาติที่เข้ามายึดติด5 ธรรมชาติเนี่ยเรียกว่าสัตว์สับแสงของพระองค์เนี่ยจะใช้คำว่าสัตตะบ้างสัตตาบ้างสัตโตหรือสัตตานังมันมีธรรมชาติอันนึงเนี่ยเข้ามายึดติด5 ธรรมชาตินี้ธรรมชาติเนี่ยเป็นธรรมชาติที่จริงๆแล้วไม่ตายเพราะมันไม่เคยดับแต่ไอ้5 ธรรมชาติเนี่ยมันเกิดดับตลอดเวลาเลยนั้นถ้าเราสังเกตไปเรื่อยๆสังเกตการเกิดดับไปเรื่อยๆเราจะรู้อริยสัจ4ข้อที่4คือมรรคหนทางเข้าสู่ความไม่ตายนั่งดูไปเห็นการเกิดการดับการเกิดการดับไปเรื่อยๆถามว่าประโยชน์อะไรปัญญาอะไรจะได้พระเจ้าอุปมากับสาวกอย่างนี้ท่านก็ถามสาวกว่าเธอเห็นคนที่ลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหมสาวกบอกเห็นเธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหมสาวกบอกไม่เห็นรู้สึกเลยพระเจ้าบอกทำไมไม่รู้สึกล่ะสาวกก็นั่นมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เราถูกต้องไหมง่ายๆตอบง่ายๆอย่างนี้แหละก็มันกิ่งไม้ไม่ใช่เราพระเจ้าบอกนั่นแหละถูกต้องทำยังไงปัญญาตรงนี้จะเกิดปัญญาตรงนี้จะเกิดเพราะการเห็นการเกิดการดับถ้าโยมสังเกตทั้งวันสังเกตสุขทุกข์อย่างเดียวก็ได้เวทนาซึ่งเรียกว่าเวทนาใช่ไหมสุขเกิดมาปุ๊บให้เฝ้าดูว่ามันดับเมื่อไหร่มันอยู่ตลอดไหมมันดับปุ๊บเราเห็นทุกข์เกิดมาปุ๊บมันดับปุ๊บเราเห็นคอยเฝ้าดูสุขทุกข์เกิดดับอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆต่อไปโยมจะมีปัญญาเวลาสุขเกิดมาแล้วเวลาสุขดับไปโยมตายไปพร้อมกับสุขไหมไม่ได้ตายเรายังอยู่ใช่ไหมเรายังมองมันอยู่ใช่ไหมแต่สุขก็หายไปแล้วใช่ไหมแต่เราก็ยังอยู่ใช่ไหมแล้วเราก็เจอทุกข์อีก
แล้วทุกข์ก็ตั้งอยู่แล้วทุกข์ก็หายไปแต่เราก็ไม่ได้ตายไปพร้อมกับทุกข์ใช่ไหมหลักการเดียวกันเราเห็นกิ่งไม้ใบไม้ตั้งแต่มันเป็นกิ่งไม้ใบไม้ถูกเผาจนเหลือขี้เถ้าแตกสลายเห็นกิ่งไม้ตั้งแต่เป็นกิ่งไม้จนกระทั่งหายไปเราผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตคนละตัวกันจริงไหมดังนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเราสังเกตเห็นสิ่งใดเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปอย่างนี้เรื่อยๆคนนั้นจะเกิดปัญญาว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราเป็นปัญญาที่จะถอนความยึดมั่นออกจากสิ่งนั้นท่านี้สิ่งนั้นพระศาสดาไม่ได้ให้เราสังเกตแค่กิ่งไม้ให้สังเกตลูกตาเราหูเราจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจซึ่งเรากำลังคิดว่าตาของเราหูของเราใจของเราก็เลยให้สังเกตว่ามันมีการเกิดการดับไหมแล้วเราตายไปพร้อมกับมันหรือเปล่าในขณะที่เราสังเกตตรงนี้จึงต้องทำให้มากเจริญให้มากแล้วปัญญาตรงนี้จึงจะเกิดขึ้นเราจะรู้เลยว่าโอ้ตาไม่ใช่ของเราถ้าตาของเราอย่าให้ตาเสื่อมนะทำได้ไหมไม่ได้อย่าให้หูเสื่อมนะให้ใจคงที่นะใจอย่าเปลี่ยนนะโยมพยายามเอาใจมาอยู่กับลมตลอดใช่ไหมมันเชื่อโยมไหมไม่เชื่อแพรบไปแล้วแพรบไปแล้วเอาลองบังคับมันเต็มที่เลยใจอย่าไปไหนนะหรือพูดกับมันดีๆก็ได้มันก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีใช่ไหมแล้วโยมบอกว่าใจของฉันนี่มันใช่ของฉันไหมเนี่ยเริ่มมีปัญญาว่าไม่ใช่แล้วใช่ไหมแล้วเราจะอยู่กับธรรมชาติเหล่านี้ยังไงจะจัดการมันยังไงจะถอนความยึดมั่นยังไงนี่แหละเริ่มเห็นภาพรวมคร่าวๆถ้าเราเข้าใจอย่างเนี้ยเราจะรู้ว่าถ้าเราถอนความยึดมั่นจาก5ธรรมชาตินี้ได้เราจะเข้าถึงธรรมชาติของผู้ที่เข้าไปยึดซึ่งเป็นธรรมชาติเดิมของพวกเราทุกคนที่มีอยู่แล้วซึ่งธรรมชาติเนี้ยไม่เคยเกิดดับให้เราเห็นเลยมันมีตลอดเพราะมันเป็นคนเห็นไอ้5ตัวนี้เกิดดับใช่ไหมงั้นตัวมันเองเนี่ยไม่ได้เกิดดับเลยอันนี้คร่าวๆเนี่ยภาพรวมใหญ่ๆประมาณนี้ดังนั้นการรู้อริยสัจสี่คือสัมมาทิฏฐิในมรรค8ข้อที่1เนี่ยเป็นประมาณนี้พอเข้าใจไหมทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคสัจจะความจริง4ประการนี้พระเจ้าบอกจำเป็นที่สุดของชีวิตเลยที่เกิดมาแล้วควรรู้ยมรู้อะไรก็ตามในโลกเนี่ยนะรู้แล้วก็ยังแก้ปัญหาเรื่องตายไม่ได้ก็แก่เจ็บตายอยู่ดีแต่รู้4ข้อเนี้ยพระเจ้าบอกสุดยอดจะทำให้คนคนนั้นเข้าถึงความไม่ตายได้ด้วยตนเองไม่ต้องอาศัยใครแต่นี้ในข้อที่2สัมมาสังกัปปะสัมมาสังกัปปะคือคิดชอบหรือคิดถูกต้องคิดถูกต้องคิดยังไงพระเจ้าบอกว่าถ้าเธอจะวิตกหรือเธอจะคิดอย่าคิดเรื่องเลวทรามอย่าคิดเรื่องพยาบาทอย่าคิดเรื่องเบียดเบียนให้คิดในเรื่องการหลีกออกจากกามหลีกออกจากพยาบาทหลีกออกจากเบียดเบียนหลีกออกจากกามคืออะไรความยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสสิ่งเหล่านี้เป็นธรรมที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจแต่เราสามารถอยู่กับมันได้ตลอดไหมไม่ตลอดนี่มันคือปัญหาดังนั้นถ้าธรรมที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจในโลกเราได้มาแล้วเราอยู่กับมันได้ตลอดพระพุทธเจ้าก็เอาแต่เนื่องจากสุขในโลกเนี่ยไม่ถาวรนี่คือปัญหาสุขจากการกินถาวรไหมพอกินอิ่มก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหมก็ไม่ไหวละฟังเพลงนานๆก็เบื่อนะฟังทั้งวันตลอด24ชั่วโมงตลอด7วัน7คืนเอาไหมห้ามหยุดเลยไม่ไหวเอียนเหมือนกันดังนั้นสุขทางอายตนะเนี่ยเป็นของร้อนเวลาไม่มีก็อยากได้แต่พอมีมากแล้วก็เบื่ออีกไม่รู้จะจัดการยังไงกับมันนี่เป็นปัญหาพระเจ้าจึงบอกมันเป็นของร้อน
นั้นเราก็อยากจะแสวงหาสุขแต่พอได้แล้วก็เบื่ออีกกินอาหารอร่อยพอกินแล้วก็หมดอร่อยแล้วถ้าคิดว่าอันนี้อร่อยนะโยมกินทุกวันนะดูซิจะเบื่อไหมเบื่อนะอะไรที่ว่าอร่อยนะกินทุกวันเลยนะไม่หยุดเลยไม่เปลี่ยนอย่าเปลี่ยนวันเนี้ยกินอันเนี้ยไป1 อาทิตย์1 เดือนเลยเริ่มเอียนแล้วไม่ไหวเว้ยนั้นทุกอย่างในโลกมีการเปลี่ยนแปลงหมดแม้ใจเราจะบอกโอ้โหอันเนี้ยเลิศอันเนี้ยดีที่สุดเยี่ยมยอดใจเรายังเปลี่ยนเลยแล้วโยมว่าใจคนอื่นจะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเหมือนกันทั่วโลกธาตุนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เป็นสัจจะความจริงที่ไม่จำกัดเชื้อชาติวรรณะตระกูลสูงตระกูลต่ำคนจนคนรวยใครจะนับถืออะไรเชื่อแบบไหนความจริงนี้เหมือนกันหมดทั่วโลกธาตุซึ่งโยมสามารถรู้ได้เลยว่าฝรั่งก็มีเหมือนเราจริงไหมคนจีนก็มีคนเขมรก็มีเหมือนเราคนลาวก็มีเหมือนเรานี่คือความเหมือนที่เหมือนกันทั่วโลกธาตุถ้าเขามีอายตนะดังนั้นการคิดไปว่าคนอื่นดีไหมไม่ดีคิดที่จะไปพูดยุยงให้เขาแตกกันดีไหมไม่ดีพูดคำหยาบไม่ฟูใจพูดแล้วคนร้องไห้เสียใจดีไหมไม่ดีพูดโกหกเขาเพื่อให้ได้มาซึ่งความสุขก็ไม่ดีดังนั้นพระเจ้าจึงตรัสเรื่องสัมมาวาจา4 ข้ออีกอย่าพูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดดังนั้นเมื่อโยมดำริชอบคิดถูกต้องสัมมาวาจาก็จะเต็มเปี่ยมเพราะถ้าโยมไม่คิดอกุศลขึ้นมาวาจาก็ออกมาไม่ได้ใช่ไหมมีใครปากพูดโดยไม่ต้องคิดไหมไม่มีใช่ไหมแสดงว่าคิดก่อนพูดใช่ไหมหรือถ้าสงสัยว่าแหมผมเนี่ยพูดเร็วมากเลยไม่ต้องคิดเลยนะโยมลองหยุดพูดสัก3 ชั่วโมงก็ได้โอ้โหมันจะอัดอั้นตันใจมากมันอยากจะพูดแล้วเราจะรู้เลยว่าโอ้ไอเราพูดมาทุกคำพูดเนี่ยคิดก่อนตลอดเลยแต่เราใช้อุปกรณ์นี้มาชำนาญมันก็เลยรู้สึกว่าพูดโดยไม่ต้องคิดแต่จริงๆแล้วคิดก่อนทั้งนั้นดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้คุมความคิดที่ไม่ดีอกุศลนะอย่าให้เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นแล้วต้องทำยังไงรีบละไปเราไม่ทำตามก็ได้นี่โยมคิดจะไปนินทาเพื่อนแล้วเราก็ไม่ดีกว่าจริงไหมเราก็ทำได้จริงไหมแต่เราจะทำตามความคิดก็ได้ใช่ไหมมันอยู่ที่เราอยู่ที่เราไม่ใช่ใครคิดอะไรขึ้นมาแล้วทำตามความคิดหมดเลยนั่นเรียกว่าโดนความคิดมันลากไปแต่เราต้องเป็นผู้มีอำนาจเหนือคันลองแห่งจิตมันคิดอะไรปรุงอะไรฉันจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ฉันจะขอพิจารณาก่อนถ้าเป็นประโยชน์ฉันจะทำถ้าไม่เป็นประโยชน์ฉันไม่ทำถ้าสร้างความทุกข์ให้กับตนเองฉันจะไม่ทำสร้างความทุกข์ให้แก่ผู้อื่นฉันจะไม่ทำสร้างประโยชน์ให้ตนเองฉันทำสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่นฉันทำโยมคิดภายใต้4 ข้อเนี้ยดีแน่นอนเลยสังคมเดือดร้อนไหมไม่เดือดร้อนดังนั้นการคิดเสร็จแล้วมันจะออกมาทางวาจาออกมาทางกายจริงไหมทางวาจาก็เลยมีเรื่องสัมมาวาจาขึ้นมาวาจาชอบ4 อย่างวาจาไม่ชอบ4 อย่างชอบก็ไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดถ้าไม่ชอบก็คือพูดโกหกพูดคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดอย่างนี้จากนั้นก็เป็นการงานการกระทำทางกายที่ชอบยังไม่ถึงอาชีพนะสัมมากัมมันตะการงานเนี่ยหมายถึงการกระทำทางกายการฆ่าดีไหมการฆ่าเป็นธรรมที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจแก่เราไหมไม่แล้วเราจะเอาธรรมที่ไม่น่ารักใคร่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจไปมอบให้กับคนอื่นดีไหม พระเจ้าบอกไม่ดีเราก็ไม่ชอบการฆ่าแต่เราเอาธรรมะคือการฆ่าเนี่ยไปมอบให้กับสัตว์มอบให้กับคนเธอตายซะนะอันนี้ฉันชอบแต่เธอไม่ชอบไม่เป็นไรฉันชอบมันก็ไม่ดีใช่ไหมอย่างเงี้ย
อยากถูกขโมยของมะไม่อยากแต่เราเอาการขโมยของไปมอบให้กับคนอื่นได้มะไม่ดีขโมยของเขาก็ไม่ดีดังนั้นการถือทรัพย์อันเจ้าของไม่ได้ให้พระเจ้าก็บอกไม่ดีเป็นการกระทำทางกายที่ไม่ถูกต้องการประพฤติผิดในกามก็ไม่ดีไม่มีใครรักใคร่ปรารถนาพอใจเราก็ไม่เอาธรรมนี้มอบกับคนอื่นเหมือนกันศีลห้า3ข้อแรกพระเจ้าจึงเรียกว่าสัมมากัมมันตะการงานชอบการกระทำทางกายที่ชอบที่ถูกต้องนั่นเองเมื่อกี้วาจาไปแล้วคิดก่อนมีความเห็นถูกก่อนพอเห็นถูกปุ๊บจะคิดถูกพอคิดถูกปุ๊บจะพูดถูกพอพูดถูกปุ๊บจะทำถูกสัมมาอาชีวะย่อมมีแก่ผู้มีสัมมากัมมันตะดังนั้นเมื่อมีการงานที่ชอบอาชีพก็จะชอบตามมาด้วยเราก็เลยมีการประกอบอาชีพที่สุจริตไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นเป็นประโยชน์ตนและเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนี่ก็คือเรื่องของสัมมาอาชีวะอาชีพที่ถูกต้องพอมีอาชีพถูกต้องเนี่ยแสดงว่าโยมมีความเพียรจริงไหมโยมมีความเพียรนะพระเจ้าบอกมีตัวชุ่มด้วยเหงื่ออาศัยความเพียรเป็นเครื่องลุกขึ้นเช้าอยากลุกไหมไม่อยากลุกเลยแต่ต้องความเพียรฮึบลุกจากที่นอน พอลุกขึ้นมาเราก็มาทำงานมีความเหน็ดเหนื่อยพอสมควรดังนั้นการกระทำอย่างเนี้ยมันก็ควรจะเป็นสิ่งที่ไม่เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นการงานอาชีพเนี้ยเรียกว่าสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีวิตโดยชอบและความเพียรที่เรามีตรงเนี้ยก็เป็นความเพียรชอบความเพียรชอบที่ลึกขึ้นไปก็คือเพียรที่จะไม่ให้อกุศลที่ยังไม่เกิดอย่าเกิดขึ้นนี่เราก็เพียรนะอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วรีบละไปนี่เพียรแล้วนะโยมคิดจะไปทำร้ายคนอื่นโยมไม่เอาดีกว่านิยมเพียรนะฝืนใจไหมฝืนใจเขาด่าเรามาเราไม่ด่าตอบฝืนใจไหมฝืนใจเขานินทาเรามาเราไม่นินทาตอบเขาริษยามาเราไม่ริษยาตอบเขาตระหนี่มาเราไม่ตระหนี่ตอบเขาพยาบาทมาเราไม่พยาบาทตอบฝืนใจทั้งนั้นนะใครทำได้อย่างนี้พระเจ้าบอกเนี่ยทำเครื่องขูดเกลากิเลสโยมกำลังขูดเกลาใจตัวเองขูดเกลาความไม่ดีที่อยู่ในตัวเองให้มันหมดไปบรรเทาไปถ้าเราไม่คิดจะขูดเกลาด่าฉันมาเหรอก็สวนกลับเลยใช่ไหมสวนด้วยวาจาบ้างเรียกว่าทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากใช้ปากเป็นหอกทิ่มแทงกันหรือสวนด้วยกายอันนี้สวนด้วยกายนี่หนักหน่อยอาจจะติดคุกอันนี้สิ่งเหล่านี้ที่โยมทำแล้วฝืนใจฝึกก็เป็นสัมมาวายามะมีความเพียรชอบความเพียรที่ถูกต้องดีไหมดีวันนี้คุยแต่เรื่องดีๆนะพระเจ้าแนะนำเราแต่เรื่องดีๆจริงไหมเอาใครสังเกตมาเนี่ยนะกี่ข้อมาแล้วเนี่ยมีอะไรที่ไม่ดีบ้างเนี่ยยังไม่มีใช่ไหมมีแต่เรื่องดีถ้ายอมรับว่าดีต้องเอาไปเสพครบนะต้องเอาไปฝึกนะเอาไปทำนะต่อไปพระเจ้าก็สอนสัมมาสติเวลาเรามีความเพียรที่ถูกต้องเนี่ยสัมมาสติย่อมมีแก่ผู้มีสัมมาวายามะแสดงว่าโยมเนี่ยไม่ปล่อยจิตให้เพลินไปกับอารมณ์ไม่งั้นเวลาเราคิดปรุงแต่งเยอะๆนะคนมานินทาปุ๊บเราก็เริ่มปรุงแล้วเริ่มเครียดไอ้คนนี้คิดไปคิดมาไม่หยุดไม่ทิ้งความคิดแล้วเดี๋ยวก็ได้ไปด่ากับมันหรือไปตีกันดังนั้นพระเจ้าบอกอย่าปล่อยให้จิตผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินยิ่งถ้าเป็นอารมณ์ที่เป็นอกุศลแล้วเนี่ยต้องรีบทิ้งให้ไวที่สุดดังนั้นการที่โยมดึงจิตกลับมาอยู่กับลมหายใจความคิดจะดับไปถูกต้องไหมเมื่อกี้เรานั่งสมาธิกันแล้วตรวจสอบได้ด้วยตนเองแล้วว่าถ้าเรารู้ลมหายใจเราจะไม่มีความคิดใช่ไหมนั่นแหละ
ดังนั้นเวลาอากุศลเกิดขึ้นในใจปุ๊บโยมรีบกลับมารู้ลมหายใจความคิดจะดับไปทันทีพระเจ้าเรียกตรงนี้สัมมาสติพระองค์จึงเปรียบสติเหมือนนายทวารประตูผู้ฉลาดอนุญาตคนดีให้เข้าเมืองไม่อนุญาตคนร้ายให้เข้าเมืองสติเปรียบเหมือนนายทวารประตูที่ฉลาดดูอันนี้ความคิดอกุศลอย่าเอาเข้ามาในใจอันนี้กุศลนะเอาเข้ามาได้ใครมีตรงเนี้ยคนนั้นน่ะมีสัมมาสติชื่อว่าฉลาดในวาระจิตของตนว่าตอนนี้วาระจิตของเราเนี่ยกำลังเป็นไปเพื่ออกุศลมีทุกข์เป็นวิบากทำไปแล้วเกิดทุกข์จิตมันปรุงมาปล้นแบงค์ดีกว่าทำไปแล้วมีทุกข์เป็นวิบากไหมมีโยมฆ่าสัตว์มากๆเนี่ยเสพธรรมะนี้มากฆ่ามากเจริญให้มากทำให้มากโยมว่าโยมเดือดร้อนใจไหมเดือดร้อนใจหรือใครคิดว่าไม่เดือดร้อนใจลองเลยนะเช้าตื่นมาก็ฆ่ามดฆ่าปลวกฆ่ายุงมีการฆ่าเป็นอาจินมีฝ่ามือชุ่มด้วยโลหิตเจอสุนัขก็ฆ่าเจออะไรก็ฆ่าดูสิโยมจะเดือดร้อนใจไหมเดือดร้อนใจพระเจ้าบอกว่าผลของการกระทำแบบนี้ความทุกข์มันจะเกิดขึ้นความเดือดร้อนใจเกิดขึ้นวิปฏิสารความเดือดร้อนใจดังนั้นการฆ่าไม่ดีจิตพอปรุงมาปุ๊บอยากจะไปฆ่าพระเจ้าบอกให้ทิ้งซะและพระเจ้าสอนขนาดว่าแม้มีโจรเอาเลื่อยมาเลื่อยอวัยวะเธอขาด2 ท่อนก็อย่ามีจิตคิดประทุษร้ายอย่าเปล่งวาจาชั่วหยาบให้มีคนคนนั้นเนี่ยมีเมตตาให้เราเนี่ยเจริญเมตตาโดยมีคนคนนั้นเป็นอารมณ์ซึ่งถ้าโยมทำได้โยมหลุดพ้นเลยนะโยมเป็นอริยะบุคคลทันทีเลยนะเข้าถึงอมตะคือความไม่ตายคือโยมปล่อยวางเลยไม่มีอะไรร่างกายไม่ใช่ของเราทุกขเวทนาไม่ใช่ของเราไม่มีอะไรเป็นของเรานี่พระเจ้าสอนการปล่อยวางถึงที่สุดขนาดนี้ดังนั้นพระเจ้าบอกว่าถ้าเธอทนได้ขนาดเนี้ยทนได้ขนาดนี้คือมีคนเอาเลื่อยมาเลื่อยแขนขาเราเนี่ยให้ขาดเป็น2 ท่อนแล้วโยมยังทนได้ไม่คิดร้ายไม่ว่าร้ายไม่ประทุษร้ายอะไรเขาเนี่ยป่วยกล่าวไปยายถึงการที่เราเนี่ยถูกเขามาด่าว่ามาเสียดสีเสียดแทงมาประทุษร้ายทางวาจาเป็นเรื่องเล็กเลยไหมเรื่องเล็กคำพูดที่เขามาด่าว่าเราเนี่ยเป็นเรื่องเล็กทันทีเลยมีอะไรอีกไหมที่เธอจะทนไม่ได้ไม่มีเลยเราก็จะเป็นผู้ที่อดทนขันติปรมังตโปตีติขาขันติเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสความอดทนเนี่ยเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างจริงคิดอะไรไม่ออกทนไว้ก่อนทนนะอดทนอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสกิเลสจะถูกเผาแล้วโอ้โหอยากไปว่ามันกลับเหลือเกินเนี่ยทนไว้นี่เผากิเลสละต่อมาปัญญาอาจจะตามมาดีละเราทนไว้ได้เนี่ยดีละขันติอดทนอันนี้คือสัมมาสติอันนี้ประโยชน์มีสติคือการที่ทิ้งอารมณ์ความคิดเหล่านั้นหรือเลือกเฟ้นว่าทำไหนมันไม่ดีไม่ควรไม่เอาสละออกไปแล้วเราเอาจิตมาตั้งไว้อยู่กับลมหายใจคือกายของเราจิตเราก็จะอยู่กับกายตั้งมั่นอยู่กับกายนานขึ้นใช่ไหมการที่จิตตั้งอยู่กับกายได้นานขึ้นเรื่อยๆจึงเรียกว่าเป็นความตั้งมั่นของจิตหรือเรียกว่าสัมมาสมาธิจิตมีสมาธิมีความตั้งใจมั่นใจมันตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์อันเดียวซึ่งทุกคนฝึกได้ทำได้อยู่ที่ความเพียรของแต่ละคนไม่ใช่ฝึกไม่ได้ไม่ใช่ทำไม่ได้นั้นทุกคนสามารถทำ8 ข้อนี้ได้มรรคมีองค์8เนี่ย8 ข้อทุกคนทำได้หมดสัมมาสมาธิ
ย่อมมีแก่ผู้มีสัมมาสติดังนั้นคนที่มีสติการระลึกได้กลับมาเรื่อยๆสมาธิจะเกิดขึ้นถูกต้องไหมถูกต้องเลยมรรคมีองค์8จะถูกกระทำไล่ลำดับกันมาอย่างนี้เรื่อยๆนี่เป็นอย่างนี้มรรค8ข้อเนี่ยสามารถรวบยอดได้ด้วยการนั่งรู้ลมหายใจเพียงอย่างเดียวมรรค8ครบเลยดังนั้นโยมมารู้ลมหายใจเข้าออกโยมกำลังเรียนรู้กระบวนการทำงานของจิตกับรูปนามว่ามันทำงานยังไงเป็นสัมมาทิฏฐิใช่ไหมคิดก็ถูกต้องความเห็นก็ถูกต้องขณะอยู่กับลมหายใจพูดผิดไหมไม่ผิดเพราะไม่ได้พูดผิดอะไรสัมมาวาจาครบมีการกระทำผิดอะไรไหมไม่มีสัมมากัมมันตะนะครบมีอาชีพอะไรผิดไหมไม่ผิดสัมมาอาชีวะครบขณะนั้นกำลังทำความเพียรใช่ไหมเป็นสัมมาวายามะครบสติระลึกได้กลับมาอยู่กับลมหายใจตลอดเป็นสัมมาสติใจตั้งมั่นอยู่กับลมคือกายเป็นสัมมาสมาธิอริยมรรคอริยะคือประเสริฐมรรคคือหนทางอันประเสริฐ8ประการถูกกระทำด้วยข้อเดียวคืออานาปานสติสมาธินี่คือการที่พระองค์ตรัสโดยย่อดังนั้นการนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยมันลึกซึ้งถึงขนาดมรรค8ครบไปได้ถึงมรรคผลนิพพานคือความไม่ตายพระองค์จึงตรัสว่ากายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมคือใครไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายอมตะแปลว่าความไม่ตายชื่อว่าอัญชนเหล่านั้นไม่หลงลืมถ้าโยมไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายโยมไม่ลืมอมตะกายคตาสติอัญชนเหล่าใดซ่องเสพแล้วชนเหล่าใดในโลกเนี้ยใครก็ตามซ่องเสพกายคตาสติเอาจิตมาอยู่กับกายนะชนเหล่านั้นชื่อว่าซ่องเสพอมตะเขากำลังซ่องเสพความไม่ตายกายคตาสติอัญชนเหล่าใดซ่องเสพแล้วอมตะชื่อว่าอัญชนเหล่านั้นซ่องเสพแล้วกายคตาสติอัญชนเหล่าใดเบื่อแล้วอมตะชื่อว่าอัญชนเหล่านั้นเบื่อแล้วถ้าโยมเบื่อการเอาจิตมาอยู่กับกายโยมกำลังเบื่อความไม่ตายเพราะโยมกำลังจะไม่รู้สัจจะความจริงรู้ป๊อปแป๊บลืมไม่แน่นต้องรู้ซ้ำเรื่อยๆจนกระทั่งมันเชื่ออย่างมั่นคงไม่มีใครเปลี่ยนทิฏฐิโยมได้เพราะโยมเห็นเป็นปัจจตังรู้เฉพาะตนไม่ได้ฟังตามกันมาไม่ได้อาศัยแค่ศรัทธาความเชื่อแต่ฉันเห็นแล้วว่าจิตของฉันเนี่ยวนอยู่ใน4ธาตุตั้งอยู่ใน4ธาตุแล้วจิตของฉันมันแปรเปลี่ยนจริงฉันจะนั่งไป5 ปี10 ปีก็ตามจิตฉันก็ยังเปลี่ยนอยู่เหมือนเดิมเนี่ยเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ด้วยตนเองและเราก็พิสูจน์ได้ว่าทุกอย่างมีการเกิดการดับดังนั้นสิ่งใดเกิดขึ้นมาปุ๊บสักพักหนึ่งแล้วดับไปแสดงว่าตัวตนของมันมีชั่วคราวจริงไหมหนังสือพังมีพังไหมมีโต๊ะมีพังไหมร่างกายพังต้นไม้เกิดมาก็พังจริงไหมมีอะไรไม่พังในโลกนี้ไม่มีภูเขาก็พังแม่น้ำเดี๋ยวก็เปลี่ยนสายเหือดแห้งบ้างแปรเปลี่ยนไม่มีอะไรคงที่จริงไหมแม้แต่ดวงดาวทั้งลูกยังแตกระเบิดได้ใช่ไหมนับภาษาอะไรกะของเล็กๆน้อยๆพังหมดนะโยมทุกอย่างไปจนถึงนามธรรมก็พังจริงไหมรับรู้เรื่องหนึ่งมาสุขรับรู้มาแล้วก็พังคือดับไปทุกข์รับรู้มาแล้วก็พังดับไปสิ่งที่มีการเกิดเวลาเราจะเรียกตัวมันต้องมีตัวให้เรียกใช่ไหมการมีตัวให้เรียกเนี่ยการจะมีตัวขึ้นมาต้องเกิดปรากฏจริงไหมถ้าเกิดไม่ปรากฏเนี่ยในกอยังไม่คลอดออกมายังไม่โผล่ออกมาเป็นตัวเนี่ยจะเรียกตัวไหมไม่เรียกตัวในกอยังไม่มี
ดังนั้นการจะเรียกตัวตนเนี่ยต้องมีเกิดปรากฏใช่ไหมจะเรียกว่าฝุ่นต้องมีฝุ่นใช่ไหมจะเรียกอะไรต้องมีสิ่งนั้นจะเรียกหนังสือต้องมีหนังสือใช่ไหมปรากฏขึ้นมาก่อนเดิมมันก็เป็นเยื่อไม้นะเอามาทำเป็นกระดาษจากกระดาษเอามาพิมพ์เริ่มทำเป็นหนังสือถูกต้องไหมเกิดปรากฏใช่ไหมทุกอย่างในโลกธาตุนี้เกิดปรากฏหมดจริงไหมเป็นสัจจะที่ไม่มีใครเถียงได้เลยใช่ไหมสัจจะตรงเนี้ยทุกคนทั่วโลกธาตุถ้ารู้แล้วก็จะยอมรับว่าจริงเรากำลังพูดเรื่องจริงทั้งนั้นยังไม่มีเรื่องไหนที่ไม่จริงหรือถูกคัดง้างได้โดยผู้รู้ในโลกดังนั้นเมื่อเกิดปรากฏเกิดโผล่ขึ้นมาปุ๊บเราจึงมีการบัญญัติปัญญัตติการบัญญัติปุ๊บก็เรียกว่าเนี่ยการเรียกอย่างนี้เราก็เรียกว่าหนังสืออันนี้เรียกว่าไมค์อันนี้เรียกว่าแก้วนี่เรียกว่าฝุ่นนี่เรียกว่าอากาศนี่เรียกว่าแสงนี่เรียกว่านั่นโน้นนี่ก็เรียกว่าการเรียกคลองแห่งการเรียกคลองแห่งการบัญญัติคลองแห่งการพูดจามีขึ้นเพราะการทำงานของวิญญาณกับนามรูปทำให้เกิดปรากฏขึ้นมาความรู้สึกอิ่มใจปิติใจเกิดเราก็เรียกมันว่าสุขความรู้สึกขัดเคืองขุ่นข้องหมองใจเราก็เรียกมันว่าทุกข์ความรู้สึกเฉยเฉยเราก็เรียกมันว่าไม่ทุกข์ไม่สุขเฉยเฉยบัญญัติศัพท์ก็ถูกบัญญัติออกมาตามภาษาของแต่ละชาติใช่ไหมแต่สภาพธรรมเหมือนกันใช่ไหมอึดอัดคับข้องใจฝรั่งก็ซัฟเฟอร์นะไทยก็บอกว่าทุกข์เขมรลาวก็เรียกไปต่างกันแต่ความรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมกินอาหารอร่อยเราก็บอกอร่อยนะฝรั่งก็เรียกไปอีกอย่างหนึ่งคนลาวคนจีนก็เรียกไปอีกอย่างหนึ่งนี่เรียกว่าปัญญัตติการบัญญัติคลองแห่งการเรียกคลองแห่งการบัญญัติคลองแห่งการพูดจาจึงเกิดขึ้นเพราะเกิดปรากฏพอเกิดปรากฏแล้วเป็นยังไงหนังสือผ่านไปวัน2 วัน3 วัน5 ปี10 ปี100 ปีเริ่มเสื่อมไหมเสื่อม1,000 ปี10,000 ปี100,000 ปีหนังสือนี่เหลือไหมไม่เหลือดับปรากฏเสื่อมปรากฏดับปรากฏจริงไหมแสดงว่าตัวตนของหนังสือมีชั่วคราวจริงไหมระยะเดียวแล้วก็จะหายไปใช่ไหมสรรพสิ่งในโลกมีขึ้นมาชั่วคราวแล้วหายไปจนกระทั่งนามธรรมของเราก็มีชั่วคราวแล้วหายไปใช่ไหมตัวตนที่มีชั่วคราวแล้วหายไปไม่มีถาวรถูกบัญญัติเรียกว่าอนัตตาเข้าใจคำว่าอนัตตาไหมนี่อนัตตาเป็นอย่างนี้เกิดเสื่อมดับเกิดเรียกว่าชาติหรืออุบัติอุปาโทอุปปาหรืออุบัติอุปปาโทปัญญายติมีการเกิดปรากฏอันต่อมาก็เรียกว่าวโยปัญญายติมีการเสื่อมปรากฏเกิดแล้วเสื่อมไหมเสื่อมมีโดยไม่เกิดได้ไหมไม่ได้บอกหนังสือเสื่อมถ้าไม่มีหนังสือมาเลยจะมีหนังสือที่ไหนเสื่อมมาใช่ไหมดังนั้นเสื่อมจะมีได้ต้องเกิดปรากฏก่อนจริงไหมนี้ต้องมาก่อนแล้วนี้จึงตามมาใช่ไหมพระเจ้าจึงเรียกว่าสิ่งที่มาก่อนเรียกว่าธรรมอันเป็นเหตุไอ้ที่ตามมาทีหลังเรียกว่าธรรมที่เกิดมาแต่เหตุเข้าใจไหมท่านไม่ได้เรียกว่าเหตุผลเราเรียกเหตุผลแต่พระเจ้าล็อกสเปคไปยิ่งกว่านั้นนะว่าธรรมนี้เกิดมาแต่เหตุคืออันนี้เกิดมาแต่เหตุอื่นไม่ได้ใช่ไหมแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆดังนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าท่านแสดงธรรมที่ประกอบด้วยเหตุเป็นไปตามลำดับแสดงธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีใช่ไหมถ้าเกิดมีเสื่อมมีไหมมีเนี่ยเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเมื่อเสื่อมแล้วเสื่อมเรื่อยๆดับมีไหมมีดังนั้นเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีใช่ไหมเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นหรือการปรากฏขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นใช่ไหมเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะมีได้ไหมไม่ได้เพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้ก็จะดับไปจริงไหมกฎ4 ข้อ 4 บรรทัดอันเนี้ยเป็นสัจจะทั่วโลกธาตุเลย
ผู้เจ้าเรียกอิทัปปัจจยตาธรรมชาติที่อาศัยกันในการเกิดมีสี่บรรทัดอิมัสสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสสมิงอาสติอิทังนโหติถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มีอิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้จึงดับไปมีใครคัดง้างได้ไหมในโลกนี้ไม่มีเลยมันคือความจริงจริงๆใช่ไหมมันเหมือนกำปั้นทุบดินนะแต่โยมรู้ทั้งรู้เนี่ยโยมคิดเองคนแรกคิดออกไหมคิดไม่ออกนะพระเจ้าบอกเลยว่าคนที่บัญญัติเรื่องนี้มาให้คุณตรวจสอบไปเลยในอดีตไม่มีใครพูดเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวที่ไม่มีใครในโลกพูดพระพุทธเจ้าพูดคนแรกท่านกล้าบรรลือศีอำนาจขนาดนี้ดังนั้นโยมสืบค้นไปพีระมิดในพีระมิดในหลักฐานโบราณอะไรต่ออะไรสารพัดนะจะไม่มีองค์ความรู้ตรงนี้ถ้าใครพูดองค์ความรู้ตรงนี้จะเป็นของพระพุทธเจ้าอย่างเราไปเจอที่เขาไปเจอในถ้ำในอัฟกานิสถานเป็นเศษซากใบลานเก่ามากเก่าเกือบถึงยุคของเสาหินอโศกพระเจ้าอโศกมหาราชซึ่งอยู่ประมาณ200ปีหลังพระเจ้าปรินิพพานเศษซากใบลานนี้เจอในถ้ำนักโบราณคดีชาวนอร์เวย์ชาวญี่ปุ่นชาวอะไรต่ออะไรก็เอามาจัดระเบียบเรียงต่อกันจนได้เป็นแผ่นใบลานขึ้นมามีตัวอักษรเขียนอยู่ในนั้นด้วยนักภาษาศาสตร์ทั่วโลกก็เข้าไปช่วยกันรุมแปลทำกันที่ประเทศนอร์เวย์ว่าไอ้เนี่ยมันเขียนอะไรปรากฏว่าพอเขาแปลออกมาแล้วเป็นคำสอนในพุทธศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยอย่างใบนี้เขาแปลมาเป็นภาษาโรมันอย่างนี้แล้วแปลมาเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาทั่วโลกเลยนะแล้วเป็นภาษาไทยคืออย่างนี้เป็นการสอนเรื่องอบายมุข6ทางเสื่อมแห่งโภคะ6ทางคืออะไรบ้างดื่มสุราและเมลัยเที่ยวตามตรอกซอกซอยเวลาวิกาลเที่ยวในที่ชุมนุมแห่งความเมาการพนันคบมิตรชั่วความเกลียดคร้าน6อย่างนี้ใครเสพมากเจริญมากทรัพย์หมดแน่นอนเกลี้ยงไม่เหลือและในแผ่นใบลานต่างๆนี้มีการพูดเรื่องเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นมีอิทัปปัจจยตาด้วยอันนี้ก็เป็นก้อนศิลาที่เจอที่ลพบุรีประมาณพุทธศตวรรษที่12แกะสลักแล้วนักภาษาศาสตร์แปลออกมาว่าสลายตนะปัจจยาผัสโสเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะสลายตนะคืออะไรคืออายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็ภายนอกก็มีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ถูกต้องไหมตาต้องกระทบรูปหูต้องกระทบเสียงใช่ไหมเป็นคู่ใช่ไหมมันมีความเป็นใหญ่อายตนะมันกระทบกันนี่การกระทบกันถูกเรียกว่าผัสสะใช่ไหมผัสสะหรือสัมผัสทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจใช่ไหมแต่นั้นผัสสะจะมีได้ไหมถ้าอายตนะไม่มีตายมบอดผัสสะทางตามีได้ไหมหูยมหนวกผัสสะทางหูมีได้ไหมเนี่ยดังนั้นถ้าธรรมชาตินี้มีธรรมชาตินี้จะมีจริงไหมถ้าธรรมชาตินี้คือสลายตนะไม่มีผัสสะมีได้ไหมไม่ได้นี่พระเจ้าจึงบอกเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็จะไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้ก็จะดับไปจริงไหมใครในโลกคัดง้างได้ไหมไม่ได้เลยเพราะตัวเขาก็มีจริงไหมดังนั้นธรรมะนี้ไปบอกกับใครในโลกยอมรับหมดก็เหมือนเราเรียนธรรมชาติเนี่ยแรงดึงดูดนะมีใครในโลกคัดง้างได้มั้งจริงไหมเหมือนกันหลักการเดียวกันดังนั้นคำที่ออกจากปากพระเจ้าเป็นลักษณะของธรรมชาติแบบเนี้ยทั้งหมดเลยเข้าใจไหมเป็นธรรมชาติที่เป็นสัจจะเป็นความจริงเป็นสากล
ทุกคนมีเรียนรู้ได้ทีนี้เวลาผัสสะมีเนี่ยโยมเคยสังเกตผัสสะของตัวเองไหมว่าโยมมีสัมผัสแล้วอะไรมันจะเกิดตามมาได้กลิ่นอุจจาระชอบไหมไม่ชอบหรือใครชอบเดี๋ยวจะเอามาให้ดม ได้กลิ่นอาหารชอบไหมชอบนี่ทางจมูกนะฟังเสียงเขานินทาชอบไหมไม่ชอบฟังเสียงเขาสรรเสริญชอบไหมชอบพูดบ่อยๆ ดังนั้นผัสสะแล้วเกิดอะไรยกมาให้2ตัวอย่างเกิดเวทนาใช่ไหมพอใจไม่พอใจใช่ไหมชอบไม่ชอบหรือสุขทุกข์จริงไหมมีทุกคนไหมฝรั่งมีไหมจีนมีไหมเขมรลาวไทยมีไหมคนตระกูลสูงมีไหมตระกูลต่ำมีไหมคนรวยมีไหมคนจนมีไหมมีเหมือนกันหมดจริงไหมนี่คือสัจจะความจริงอีกเหมือนกันถ้าผัสสะมีเวทนาจะมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งผัสสะเวทนาจึงเกิดขึ้นจริงไหมถ้าผัสสะไม่มีเวทนามีได้ไหมไม่ได้หลักการเดียวกันถ้าอายตนะไม่มีผัสสะก็มีไม่ได้ใช่ไหมผัสสะมีไม่ได้เวทนาใครสามารถพูดสุขทุกข์โดยไม่ต้องอาศัยผัสสะทั้ง6มีไหมไหนลองยกตัวอย่างให้ตามาดูสักอันสิพระเจ้าบอกเลยว่าไม่มีใครในโลกที่จะบัญญัติความสุขและทุกข์โดยเว้นจากผัสสะยตนะทั้งหลาย6ประการได้เลยเว้นจากผัสสะทั้ง6แล้วเนี่ยโยมบัญญัติสุขทุกข์ขึ้นมาไม่ได้เลยเวลาโยมคุยกับเพื่อนกันเนี่ยสุขกินใช่ไหมเฮ้ยไปกินอาหารอร่อยว่าสุขทางลิ้นใช่ไหมเฮ้ยวันนั้นไปดูหนังมาสุขทางตาใช่ไหมฟังเพลงเพราะสุขทางหูใช่ไหมโอ้อากาศหนาวจังวันนั้นได้เสื้อหนาวกันหนาวมาโอ้ยังดีเลยอุ่นจังเลยทางกายสัมผัสใช่ไหมสุขทุกโยมเนี่ยคุยกันทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยมีแต่เรื่องผัสสะทั้ง6ใช่ไหมนึกเรื่องอดีตไม่ดีก็เศร้าใช่ไหมนึกเรื่องอดีตที่ดีสนุกสนานหัวเราะอยู่คนเดียวก็มีใช่ไหมอย่างเงี้ยทางใจใช่ไหมแต่นั้นสุขทุกข์ของคนในโลกเนี่ยเกิดจากผัสสะทั้งสิ้นจริงไหมมีใครคัดง้างติเตียนคำพูดผู้เจ้าตรงนี้ได้ไหมเถียงไม่ออกก็มันก็จริงอ่ะแต่เวลาเราไม่ได้สังเกตทั้งที่มันเป็นเรื่องของตัวเราบัญญัติออกมาได้ไหมบัญญัติไม่ได้อ่ะบัญญัติเราก็ไม่เรียงลำดับด้วยแต่ผู้เจ้าสามารถสังเกตวาระจิตของท่านเองแล้วจัดลำดับออกมาอย่างเป็นไปแบบมีเหตุมีผลแล้วพวกเรารู้ตามได้ดังนั้นความจริงอย่างเนี้ยเอาสั้นๆแค่เนี้ยอายตนะหรือสลายนะเนี่ยมีเพราะมีแล้วทำให้เกิดผัสสะทำให้เกิดเวทนาอย่างเงี้ยโยมว่าคน1,000-2,000 ปีที่แล้วมีเหมือนเราไหมรู้ได้ไงอ่ะไม่เคยเจอเขาแต่โยมก็รู้ใช่ไหม แล้วโยมคิดว่าคนที่มันจะเกิดมาในอนาคตลูกเราหลานเรามันจะมีอย่างนี้ไหมมีรู้ได้ไงมันยังไม่เกิดใช่ไหมหรือลูกเราเกิดมามันจะไม่มีเวทนาแล้วมันจะนิ่ง ไม่มีสุขไม่มีทุกข์มันไม่มีลูกตาเป็นไปได้ไหม มันไม่มีหูไม่มีจมูกไม่มีสัมผัสไม่มีความรู้สึกมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเป็นสิ่งที่รู้แจ้งได้เองใช่ไหมไม่ต้องอาศัยใครมาบอกใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมไม่ต้องอาศัยการเชื่อหรือการฟังตามๆกันมาเราฟังมาปุ๊บตรวจสอบปั๊บจริงว่ะดังนั้นความจริงตรงเนี้ยอดีตจริงไหมจริงอนาคตจริงไหมปัจจุบันจริงไหมจริงทั้ง3การจริงไหมความจริง3การเนี่ยถูกเรียกอากาลิโกเข้าใจไหมเป็นความจริงที่ไม่จำกัดการเวลาการเวลาจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนก็ตามความจริงนี้ยังจริงตลอดอาตมาถึงบอกไงลูกเราจะไม่มีความรู้สึก ไม่มีอายตนะเป็นไปได้ไหมไม่มีความอยากเฮ้ยลูกฉันเกิดมาไม่เห็นมีความอยากเลยว่ะไม่มีเนี่ยมันจริงตลอดเลยแล้วอาการจิตแบบเนี้ยมันสังเกตยากนะโยมนะอาตมาจะให้ดูต่อไปเวลามีเวทนาแล้วเราจะเกิดอะไรตัณหาใช่ไหมความอยากผัสสะไปกระทบเดินห้าง
ตาไปกระทบรูปใช่ไหมกระเป๋าสักใบเนี่ยชอบไหมชอบปุ๊บอยากได้ไหมอยากได้เห็นไหมตัณหาเกิดจริงไหมจริงจ่ายเงินซื้อปุ๊บโอ้ได้มากระเป๋าฉันใช่ไหม แต่ก่อนมันกระเป๋าห้างเดี๋ยวนี้กระเป๋าฉัน มีอุปทานและความยึดใช่ไหมปู่เจ้าเรียกอุปทานความยึดเกิดแล้วเวลากระเป๋าห้างมันพังเราไม่ทุกข์ใช่ไหมกระเป๋าเราพังเราทุกข์ไหมทุกข์เพราะมันของฉันจริงกระเป๋ามันก็ไม่รู้มันของใครใช่ไหมมันก็ถูกลากมาลากไปของเราบ้างของเขาบ้างใช่ไหมเพราะความที่มีอุปทานมันเกิดจากใจเลยใช่ไหมมันเป็นความรู้สึกทางใจกายมันก็ไม่รู้เรื่องอะไรหนังสือนี่ไม่รู้เรื่องเห็นไหมว่าใจมันสร้างทุกเรื่องเลยใช่ไหมสร้างความเดือดร้อนสร้างความอยากสร้างจิปาถะสารพัดเลยนะนี่เราก็รู้แล้วว่าผัสสะมันจะเกิดเวทนาแล้วจะเกิดตัณหาแล้วจะเกิดอุปทานความยึดใช่ไหมใครว่าบัญญัติง่ายๆไม่ง่ายนะอาตมาจะให้ดูอีกจากตัณหาไปอุปทานพระพุทธเจ้าบัญญัติอีก9อาการของจิตใครรู้ล่วงหน้าใครบัญญัติได้ก่อนใครว่าเฮ้ยเรื่องของตัวฉันทำไมจะบัญญัติยากอะไรหมูจะตายโยมลองบัญญัติซิว่าจากตัณหาแล้วจึงเกิดอะไรขึ้นแล้วเกิดอะไรขึ้นไล่ตามมาจนถึงอุปทานคิดออกไหมยากนะพระเจ้าบอกยังไงท่านก็นั่งสังเกตจิตท่านไว้อีกซึ่งเราสามารถสังเกตจิตเราเองได้ไปเรื่อยๆเวลามีตัณหาจะเกิดอะไรโยมเปิดแคตตาล็อกดูโอ้โหมอเตอร์ไซค์ดูคติดีจังเลยทำยังไงดีแสวงหาไหมเริ่มอยากหาร้านมันอยู่ไหนวะเนี่ยไปหาหน่อยได้ไหมใช่ไหมเริ่มแสวงหาใช่ไหมจากการที่แค่ดูตรงนี้ใช่ไหมพอใจผัสสะตากระทบปุ๊บพอใจเกิดตัณหาความอยากได้ปุ๊บแสวงหาพระเจ้าจึงบอกเพราะมีตัณหาจึงมีการแสวงหาเพราะแสวงหาปุ๊บโยมมีตังในกระเป๋าโยมก็จ่ายตังซื้อได้มอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่งมีการได้ลาโภคือการได้ลาภเนี่ยเรียกว่าการได้เพราะมีตัณหาจึงมีการแสวงหาพอแสวงหาก็จะมีการได้ใช่ไหมพอได้มาปุ๊บรู้สึกยังไงปลงใจรักไหมโอ้โหปลงใจรักรักไหมรักซื้อกระเป๋ามารักไหมรักปลงใจรักกำหนัดด้วยความพอใจกลับไปบ้านก็เช็ดถูตลอดเลยใช่ไหมกำหนัดด้วยความพอใจไปไหนเราก็ไปด้วยมอเตอร์ไซค์คู่ชีพของเราใช่ไหมสยบมัวเมาพอไปงานปุ๊บเพื่อนชมเฮ้ยโอ้โหมอเตอร์ไซค์นายสวยมากเลยดีมากเลยเพื่อนชมทุกคนเลยจับอกจับใจไหมโอ้โหจับอกจับใจมากเลยให้เลือกไม่ผิดว่ะอันนี้เยี่ยมมากเลยจับอกจับใจคุยกันไปคุยกันมาเพื่อนเฮ้ยยืมไปขี่หน่อยสิชักไม่ชอบแล้ว เริ่มตันหนีแล้วใช่ไหมพอจับอกจับใจปุ๊บเราก็เริ่มรักเริ่มยึดแล้วมันยึดมาเรื่อยๆว่าของเราก็ไม่อยากให้ยืมใช่ไหม ตันหนีเริ่มมีการหวงกั้นใช่ไหมเดี๋ยวมันเอามอเตอร์ไซค์เราไปซ่อนกุญแจไว้ก่อนด้วยหรือมีการนะ ล็อกเลิกใช่ไหมเริ่มมีการหวงกั้นแต่เพื่อนเกิดขโมยไปขับได้เรื่องราวอันเกิดจากการหวงกั้นก็เกิดขึ้นจริงไหมการด่าว่าการสาปแช่งการใช้อาวุธมีคมไม่มีคมบาปอกุศลเป็นอเนกจึงเกิดขึ้นเห็นไหมนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดมา 2,000 กว่าปีแล้วยังจริงอยู่เหมือนเดิมจริงไหมพระองค์จึงบอกว่าคำพูดขององค์เนี่ยทนต่อการเพ่งพิสูจน์พระพุทธเจ้าจึงท้าให้พิสูจน์คำพูดของท่านว่าใครสามารถตำหนิได้คัดง้างและติเตียนได้ไม่มีเลยในห้องนี้ก็ยังคิดไม่ออกใช่ไหมว่าเราจะว่าตรงไหนไม่จริงเพราะเราก็มีใช่ไหมแล้วเราก็เริ่มรู้ว่าจิตเราเองแต่เราบัญญัติออกมาไม่ได้เราเรียงลำดับอาการจิตเราไม่ได้แต่พระพุทธเจ้าเรียงได้
และพอเราฟังแล้วรู้ตามมันเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยเราจึงเป็นประเภทรู้ตามใช่ไหมไอ้พวกรู้ตามเนี่ยเรียกสาวกคือผู้ฟังแล้วรู้เข้าใจแต่คิดเองเนี่ยคิดไม่ออกคนคิดออกคนแรกเนี่ยเรียกศาสดาผู้บัญญัติใครพูดคนแรกเนี่ยคนนั้นน่ะเรียกคนบัญญัติดังนั้นพระเจ้าจึงบอกว่าท่านเป็นศาสดาผู้บัญญัติปัญญัติบัญญัติออกมาบัญญัติเมื่อไปนั่งสังเกตหาความจริงซึ่งจริงๆเนี่ยเราก็เป็นได้นะถ้าเราตั้งใจสร้างบารมีนะแต่ความเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนานๆจะเกิดขึ้นทีถ้าเกิดแล้วเนี่ยอีกนานกว่าจะได้ดังนั้นถ้าโยมจะสร้างบารมีโยมก็สร้างได้แต่มันนานมากกันนะนั้นก็เลยไม่ไหวรอไม่ไหวเพราะต้องเกิดตายอีกหลายรอบแล้วเวลาคนหรือสัตว์ได้การเกิดเนี่ยไม่อยากตายนะมดอยากตายไหมคางคกอยากตายไหมยุงอยากตายไหมไม่อยากโยมจะได้อัตภาพเป็นอะไรก็ตามใครจะมาฆ่าโยมอยากไหมไม่อยากดังนั้นเราจะเจอความทุกข์อีกนานแสนนานกว่าจะได้เป็นผู้เจ้าองค์ต่อไปผู้เจ้าบอกความเป็นพระพุทธเจ้าจะไม่เกิดซ้ำในโลกธาตุเดียวกันคือเป็นคนที่เก่งที่สุดและฉลาดที่สุดรอบรู้ที่สุดนั้นไม่ได้จำกัดว่าจะต้องท่านองค์เดียวนะในอดีตก็มีพระพุทธเจ้ามาแล้วหลายพระองค์ในอนาคตก็จะมีอีกหลายพระองค์แต่ใครอยากสร้างบารมีก็เอาเถอะนะดูท่าจะไม่ไหวขอเป็นแค่สาวกฟังแล้วก็บรรลุธรรมเข้าถึงความไม่ตายพอละดังนั้นธรรมชาติเนี้ยโยมเนี่ยธรรมชาติที่อาศัยกันเกิดขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเนี้ยซึ่งไม่มีของใครไม่มีตัวใครของใครเนี่ยพระพุทธเจ้าเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทปฏิจจสมุปบาทคือธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นปฏิจจสมุปบาทนี้จะประกอบด้วยอิทัปปัจจยตาอิทัปปัจจยตาเนี่ยมันแค่คู่เดียวว่าถ้าสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมีนะถ้าสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จะเกิดถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มีถ้าสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จะดับอันเนี้ยอิทัปปัจจยตาแต่ถ้าเราปล่อยให้มันไหลไปเรื่อยๆว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งต่อไปก็จะมีใช่ไหมสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็จะมีใช่ไหมสลายนะมีภาษาจะมีภาษามีเวทนาจะมีใช่ไหมการที่ไหลไปอย่างนี้เรื่อยๆถึงจะเรียกปฏิจจสมุปบาทปฏิจจสมุปบาทจึงประกอบด้วยอิทัปปัจจยตาที่เรียงร้อยกันไปถูกต้องไหมนั่นแหละนี่ธรรมะชั้นลึกนะพวกเราเข้าใจนี่ถือว่าสุดยอดใช้ได้เป็นชาวพุทธที่แท้แล้วโยมภูมิใจได้ว่าโยมเกิดมาไม่ใช่พุทธตามทะเบียนบ้านแล้วอันนี้เริ่มแท้ขึ้นเพราะไม่มีคนมาแจกแจงไม่มีคนมาบอกแต่เขารู้ตามได้ไหมได้ในความเป็นมนุษย์เนี่ยพระเจ้าบอกมนุษย์มีศักยภาพในการรู้ธรรมะนี้ได้และธรรมะนี้จะเป็นเหตุให้คนที่รู้เนี่ยเข้าถึงความไม่ตายดังนั้นถ้าอยากจะเอาชนะความตายได้เรียนรู้ตรงนี้ท่องตรงนี้เนี่ยมีบทให้ท่องนะปฏิจจสมุปบาทลำดับเหตุของการเกิดขึ้นของความตายและลำดับเหตุของการดับไปแห่งความตายว่าตายเกิดมาได้ยังไงปฏิจจสมุปบาทสายเกิดเนี่ยมันจะไล่เกิดอย่างนี้มาตามลำดับดังนั้นเวลาเราย้อนกลับไปชรามรณะชราคือแก่มรณะคือตายแก่และตายใช่ไหมจะแก่มันต้องเกิดก่อนใช่ไหมจะตายมันต้องแก่ก่อนใช่ไหมดังนั้นแก่ตายมาจากชาติคือเกิดใช่ไหมเกิดมาจากภพคือมันมีที่เกิดภพเกิดมาจากอุปทานความยึดถ้ายังไม่เข้าใจตรงนี้เดี๋ยวอธิบายต่อเอาภาพคร่าวๆก่อนอุปทานมาจากตัณหาใช่ไหมอยากมาจากเวทนามาจากผัสสะตรงนี้เราตรวจละตรงจริงสลายตนะอายตนะของพวกเรามาจากนามรูปนั่นเองมันต้องมีตัวธาตุก่อนไงจริงๆลูกตาเราหูเราเนี่ยมันก็มาจากดินน้ำไฟลมมาประกอบกันใช่ไหมเหมือนผลไม้มันเป็นผลได้ก็คือรากมันดูดซึมเอาดินน้ำไฟลมขึ้นมาใช่ไหมค่อยๆโตขึ้นมาเหมือนกันเด็กที่อยู่ในครรภ์แม่ก็กินอาหารเข้าไปใช่ไหมกินดินน้ำไฟลมเข้าไปเนี่ยค่อยๆโตขึ้นมาใช่ไหมนั่นแหละเด็กในครรภ์ก็เดิมไม่มีอายตนะก็ค่อยๆมีอายตนะใช่ไหมมีตามีหูมีอะไรขึ้นมาใช่ไหม
มาจากนามรูปถูกต้องไหมนามรูปมีก่อนคือตัวธาตุตามธรรมชาติต้องมีก่อนดินน้ำไฟลมเวทนาธาตุสัญญาธาตุวิญญาณธาตุต้องมีก่อนสิ่งเหล่านี้จึงมีตามมานามรูปมีเพราะอะไรมีเพราะวิญญาณเข้ามารู้เมื่อกี้เราก็นั่งสมาธิแล้วก็ตรวจละถ้าวิญญาณไม่ไปรู้ความคิดมีไหมไม่มีถ้าวิญญาณมารู้ลมมันก็คือกำลังรู้ลมถ้ามันไปรู้ความคิดมันก็ไม่รู้ลมแต่นั้นวิญญาณไปมีตรงไหนนามรูปก็มีตรงนั้นถูกต้องไหมนั่นแหละวิญญาณกับนามรูปเนี่ยถูกเรียกว่าสังขารทั้งหลายมันคือกายสังขารวจีสังขารมโนสังขารนะหรือจิตตสังขารและทั้งหมดเนี่ยมีเพราะอวิชชาแปลว่าไม่รู้ว่าไอ้ทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ตัวมันของมันความไม่รู้นี้จึงถูกเรียกว่าสัตตานังหรือสัตว์คือแปลว่าผู้ยึดติดมันมีสิ่งหนึ่งเข้ามายึดติดไอ้5ธรรมชาติเนี่ยวิญญาณกับนามรูปที่มันทำงานกันเนี่ยมันก็เลยต้องเกิดตายไปกับไอ้5ธรรมชาตินี้อยู่ตลอดเวลาเลยจึงเป็นสังสารวัฏขึ้นลองไปดูผังภพภูมิปัญญาของผู้เจ้านั่งสมาธิอยู่ในป่านานๆจิตตั้งมั่นอ่อนโยนควรแก่การงานแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนกรู้จักเทวดาทุกชั้นรู้สัตว์นรกรู้เดรัจฉานรู้เปรตวิสัยรู้จักมนุษย์มีกี่แบบเทวดามีกี่ชั้นพรหมมีกี่ชั้นผู้เจ้าบรรยายออกมาหมดนี้คือข้อมูล 2,000 กว่าปีที่เราไปแกะเอามาแล้วพยายามจัดลำดับเป็นไปตามที่ผู้เจ้าพูดให้เป็นผังเป็นอะไรให้เรียบร้อยซึ่งตรงนี้เป็นพุทธวจนะทั้งนั้นไม่มีคำแต่งใหม่เราอยากจะรู้ว่าข้อมูล 2,000 กว่าปีที่คนที่บอกว่าฉันคือผู้เจ้าเนี่ยเขาพูดยังไงและเขาพูดแล้วเนี่ยมันเป็นตรรกะเป็นระบบจริงไหมเราก็เลยลองเข้ามาทำนี่จึงเป็นแผนผังภพภูมิที่ถูกทำเป็นครั้งแรกโดยทีมงานของที่วัดคณะสงฆ์ช่วยกันทำขึ้นมาให้ดูภาพคร่าวๆนี่ก็คือเทวดานี่คือมนุษย์นี่เปรตวิสัยเดรัจฉานสัตว์นรกทั้งหมดนี้ประกอบด้วยวิญญาณกับนามรูปคือขันธ์ 5ทั้งหมดเลยดังนั้นมันมีธรรมชาติอันหนึ่งที่เข้ามายึดติดเพราะมีอวิชชาความไม่รู้ยึดติด5ธรรมชาติมันเลยต้องไปเกิดเป็นเทวดาบ้างมนุษย์บ้างเปรตบ้างเดรัจฉานบ้างสัตว์นรกบ้างวนไปวนมากันอยู่อย่างนี้หาที่จบไม่ได้เรากำลังท่องเที่ยวอย่างนี้อยู่ในสังสารวัฏตลอดการยืดยาวนานนี่คือที่พระเจ้าอธิบายไว้ดังนั้นอธิบายเทวดาพรหมไม่ได้ให้ไปตื่นเต้นไม่ได้ให้ไปอ้อนวอนบูชากราบไหว้อธิบายสัตว์นรกเปรตเดรัจฉานไม่ใช่ให้ไปกลัวแต่ให้รู้ว่าทุกท่านเคยเป็นมาแล้วและทุกท่านก็กำลังจะเป็นต่อไปเรื่อยๆออกจากระบบตรงนี้ไม่ได้ทำยังไงจะออกได้คือมรรคมีองค์8เป็นหนทางออกจากระบบตรงนี้โดยเข้ามาเรียนรู้ว่าไอ้ระบบตรงเนี้ยมันมีธรรมชาติอะไรบ้างกี่ตัวมันมี5ตัวไอ้5ตัวนี่มันทำงานอย่างนี้ไปตั้งอาศัยใน4ตัวนี้พอทำงานอย่างนี้เรารู้จักมันแล้วเห็นมันเกิดมันดับมันเป็นอนัตตามันไม่ใช่ตัวเราของเราเพราะเรากำลังเป็นผู้สังเกตมันเกิดดับเราไม่ได้ดับไปตามมันพอเราฝึกได้ขนาดนั้นเราจะรู้ว่าไอ้ขันธ์ทั้ง5เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราเลยเราก็จะเกิดอารมณ์เบื่อหน่ายเกิดการปล่อยวางเวลาโยมไม่วางอะไรเนี่ยเพราะโยมเห็นอัศทะรสอร่อยของมันใช่ไหมของเนี่ยมันยังสวยงามโยมจะไม่วางจะยึดแต่ถ้าหนังสือมันขาดมันเปื่อยมันเสียหายโยมอยากได้ไหมไม่อยากพระเจ้าบอกใครก็ตามมาตามเห็นอาทีนวะคือโทษของสิ่งนั้นคนนั้นจะปล่อยวางท่านจึงให้เราตามเห็นโทษของมันเนืองๆนั้นเวลาเรากินอาหารอร่อยพระเจ้าก็บอกให้มองว่ามันเป็นอุจจาระปัสสาวะแล้วนะแล้วมันก็จะเป็นจริงๆใช่ไหม
หรือใครยังมองไม่เห็นไม่ชัดเคี้ยวข้าวอยู่แล้วคายออกมาก็ได้น่ากินต่อไหมหรือไม่เป็นไรของฉันเองกินได้ลองเอาไปให้เพื่อนกินเอาไหม หรือเอาของเพื่อนมากินเอาไหมยังไม่เอานะเมื่อกี้มันยังสวยงามอยู่เลยตอนนี้มันเป็นของไม่งามจริงไหมแป๊บเดียวเท่านั้นผ่านไปวันหนึ่งวันรุ่งขึ้นอุจจาระงามไหมมีใครอุจจาระแล้วลองเอาจับอุจจาระมาเละๆขยำดูไหมไม่ใช่กิจที่น่าทำเลยใช่ไหมเปื้อนเรานิดเดียวเรายังรีบล้างรีบเช็ดใช่ไหมนั่นเนี่ยของไม่งามพอเราพิจารณาความไม่งามอย่างนี้เรื่อยๆจิตเริ่มจางคลายความพอใจรักใคร่ยินดีต่อไปพอเราจะกินอาหารอะไรเกินประมาณเราก็เดี๋ยวมันก็อุจจาระออกมาใช่ไหมการกินพระเจ้าจึงบอกให้กินพอดีกินพอดีกินยังไงบอกยากกันนะมันไม่ค่อยพอดีสักทีพระเจ้าบอกกินพอดีคือให้เป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อยนั่นคือพอดีแหมสอดรับกับหลักของหมอปัจจุบันไหมนะต้องให้กระเพาะมันคลุกคลิกได้หน่อยเนาะไม่งั้นอัดจนแน่นมันอืดใช่ไหมมันย่อยไม่ไหวดังนั้นอย่ากินเกินพอดีเอาพอดีน้อยพอดีคือก่อนเต็มก่อนกระเพาะมันเต็มหย่อนลงหน่อยและก่อนอิ่มแน่นๆเนี่ยยั้งไว้นิดนึงยั้งยากไหมยากยั้งยากเนี่ยความยากนะเนี่ยไม่ใช่ง่ายแต่ถ้าใครทำได้ฝืนใจเก่งไหมคนนี้เก่งปล่อยวางได้ไงคนนี้เก่งปล่อยวางได้นี่แหละต้องเห็นโทษดังนั้นพอคนมาเห็นโทษของขันธ์ห้าเห็นโทษของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทุกตัวโทษมันคืออะไรมันเปลี่ยนได้มันดับได้มันไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนจริงมันมีมาแล้วก็มีชั่วคราวได้มาแล้วก็หายไปได้มาแล้วก็หายไปเห็นอยู่เนืองเห็นเนืองเห็นบ่อยๆได้ลาภมาก็เสื่อมลาภได้ยศมาก็เสื่อมยศได้สรรเสริญมาพรุ่งนี้เจอนินทาเข้ามาอีกมันมาคู่กันเลยมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์ใช่ไหมเราเห็นของคู่กันอย่างนี้เราก็เริ่มเบื่อในโลกใช่ไหมเริ่มโอ้โหโลกนี้ไม่มีอะไรเลยดังนั้นเวลาเห็นคนแก่ๆผ่านโลกมานานแล้วเขาเบื่อโลกจะไปตำหนิเขานะเขาเริ่มเข้าใจโลกแล้วโอ้โหโลกมันอย่างนี้แหละไม่มีอะไรไอ้ลูกหลานเรากำลังเพิ่งเกิดมากำลังตื่นเต้นกับโลกใช่ไหมยังไม่เคยเห็นนั่นโน่นนี่เราก็โอ้โหสนุกสนานลื่นเริงไปอย่างนี้แต่คนไม่มีปัญญาก็ไม่เบื่อนะบางคนแก่แล้วก็ไม่เบื่อปัญญาไม่มีไงคนมีปัญญาปุ๊บเริ่มเบื่อแล้วตอนนี้พอเราเห็นโทษของขันธ์ห้าเราปล่อยวางขันธ์ห้าเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นสิ่งหนึ่งที่เข้ามายึดติดขันธ์ทั้งห้าจะเกิดการปล่อยวางไม่อยากได้พอปล่อยปุ๊บเราทั้งหลายจะกลับไปสู่สภาพเดิมของตัวเองคือนิพพานหรืออมตะคือความไม่ตายซึ่งตรงนี้เกิดได้ยากเพราะคนไม่ค่อยมายอมเห็นโทษของขันธ์ห้าเพราะมันพอใจแต่รสอร่อยแล้วมันก็ยึดติดใช่ไหมมีอุปทานมันก็เลยปล่อยไม่ได้ดังนั้นใครจะช่วยให้โยมไม่กินของอร่อยหรือกินพอดีคนอื่นมาช่วยแทนได้ไหมไม่ได้โยมต้องช่วยตัวเองจริงไหมทุกคนต้องช่วยตัวเองในการปล่อยวางขันธ์ห้าคนอื่นช่วยไม่ได้นี่คือสิ่งที่พระเจ้าบอกทุกคนต้องพึ่งตนและพึ่งธรรมะธรรมะที่ถูกต้องอย่างนี้สัจจะความจริงจริงอดีตจริงปัจจุบันจริงอนาคตจริงแล้วอาศัยตัวเองเนี่ยเรียนรู้ไปปล่อยวางไปเรียนรู้ไปปล่อยวางไปหลุดพ้นได้พระเจ้าจึงบอกอานนท์ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดีใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะมีธรรมะเป็นประทีปมีธรรมะเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่นี่พูดมา 2,000 กว่าปีแล้วยังใช้ได้เป็นคำที่ไพเราะตลอดกาลเห็นนะดังนั้นเวลาโยมเห็นคนที่ไปพึ่งหมอดูนะเครื่องรางของขลัง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เริ่มเห็นว่าเขากำลังมีสรณะที่ผิดใช่ไหมเขาจะพ้นทุกข์ไปไม่ได้ใช่ไหมเพราะเขาไม่รู้ทุกขสัจความทุกข์อย่างถูกต้องแท้จริงใช่ไหมเพราะเขาไม่รู้อริยสัจสี่ใช่ไหมนั่นแหละชีวิตเขาก็มีความทุกข์จริงไหมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ดังนั้นเราก็ต้องสงเคราะห์เขาด้วยการให้เขามีความรู้ตรงนี้ส่วนเขาจะเสพครบไม่เสพครบอยู่ที่ตัวเขาแล้วใช่ไหมอยู่ที่อินทรีย์ของเขาอินทรีย์คือศรัทธาเชื่อไหมวิริยะมีความเพียรไหมฝึกสติไหมมีสมาธิไหมมีปัญญาเห็นเกิดดับไหมถ้ามีเรียกว่าอินทรีย์แก่กล้าเขาจะหลุดพ้นเข้าถึงความไม่ตายได้ความทุกข์เขาก็จะน้อยลงไปเองถ้าโยมรู้ตรงนี้อริยสัจสี่โยมก็ไม่ต้องทุกข์จากตัวเลขดวงดาวคนโน้นทักคนนี้ทักคนทรงทักหมอดูทักนะผีเด็กมาก่อนนะระวังนะอย่างเนี้ยฮิตมากเลยใช่ไหมจิปาถะเลยตอนเที่ยงออกไม่ได้นะเงาหัวไม่มีเดี๋ยวจะตายเราก็ไม่กลัวก็บอกเนี่ยไหว้นี้หน่อยนะเนี่ยต้นไม้ใหญ่ผูกผ้าสามสีเนี่ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเดินผ่านไม่บีบแต่ตายนะเนี่ยเราก็เฉยๆละคนยังหลงอยู่ก็จะคิดว่ามีอะไรบันดาลให้สัตว์ดีเลวขึ้นมาได้ใช่ไหมดังนั้นเราก็เป็นผู้มีปัญญาขึ้นมาแล้วนี่พระเจ้าสอนให้คนมีปัญญาสอนให้คนหมดทุกข์อย่าไม่ต้องทุกข์จากจิปาถะเรื่องสารพัดเราก็ทำงานด้วยความสบายใจคนนินทามาแล้วว่าโอ้มันเป็นแค่ผัสสะกระทบเกิดเวทนาความไม่พอใจเดี๋ยวมันก็ดับไปเราก็มามองใจเราคนนั้นก็ไม่ต้องเดือดร้อนเพราะความขุ่นเคืองของเราใช่ไหมเราก็ทำงานต่อได้นะแต่ถ้าเราไม่รู้จักควบคุมอารมณ์มีคนมาบ่นมานินทาเราไปรู้มาไม่ทำงานแล้วเว้ยอารมณ์ไม่ดีอารมณ์บูดขึ้นมาก็เสียงานอีกจริงไหมไม่ควบคุมอารมณ์แต่ถ้าโยมเป็นผู้อยู่อุเบกขาใครนินทาก็รับทราบสรรเสริญมารับทราบครับมีจิตใจเป็นปกติโยมก็ทำงานเป็นปกติใช่ไหมดังนั้นคนปล่อยวางเนี่ยยิ่งขยันทำงานได้เยอะเพราะว่าไม่ไหลไปกับอารมณ์เป็นผู้ที่มั่นคงคงที่ผู้เจ้าเรียกเป็นผู้คงที่อะไรกระทบมาไม่เซเนี่ยไม่งั้นเขาว่าหน่อยก็เซไม่เอาละลาออกดีกว่านายด่าเหลือเกินไม่ใจดีเลยอย่างนี้ขี้น้อยใจอีกแหละใช่ไหมไอ้จะไม่ว่าแล้วมันก็ทำผิดอยู่อย่างนี้แล้วมันจะรู้ถูกไหมเนี่ยพอสอนมันก็บอกแหมดุจังเลยโอ้คนนี้เอาใจยากนะดังนั้นพยายามอดทนไว้ก่อนเขาดุด่าว่ากล่าวสอนอะไรทนรับฟังปรับปรุงแก้ไขทำไปง่ายแต่ทุกอย่างมันจะดีหมดถ้าใจเรามีธรรมะนั่งสมาธิฝึกสตินั่งรู้ลมหายใจเจริญอานาปานสติความเมตตาการให้อภัยความอดทนอดกลั้นทุกอย่างจะตามมาไม่ต้องไปวิ่งขอเลยมันตามมาเองแล้วก็อ้อนวอนขอให้ใครเอาสิ่งเหล่านี้มาให้เราก็ไม่ได้ด้วยใช่ไหมโยมต้องฝึกเองเพียรเองอะไรเองทุกอย่างเลยดังนั้นความดีงามเนี่ยมันไม่ได้มาจากการขอนะขอให้ความดีจงมาประทับอยู่ที่ตัวเราเถิดโหมันจะลอยมาได้ไหมเนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิมเนี่ยต้องฝึกพึ่งตนพึ่งธรรมและโยมจะเห็นว่าชาวพุทธเป็นจำนวนมากไปพึ่งอย่างอื่นใช่ไหมโอ้โหภูเขาศักดิ์สิทธิ์เมืองจันทร์นี่ถึงเวลางานเนี่ยโอ้โหไปกันเป็นแสนเลยใช่ไหมลูกขเจศักดิ์สิทธิ์ป่าไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อะไรเราจะมีของศักดิ์สิทธิ์เต็มไปหมดเลยนะจนจำไม่ได้แล้วว่าอะไรบ้างเนี่ยมันเยอะไปหมดเลยสิ่งเหล่านี้ก็จะไม่มีผลต่อเราละเราจะเป็นคนที่ทุกข์น้อยสุขมากปล่อยวางง่ายของอะไรเสียหายก็ไม่เป็นไรปล่อยนะมันมีความเสื่อมเป็นธรรมดาแต่ถ้าลูกทำแก้วแตกต้องรู้จักสอนลูกนะ ลูกไม่เป็นไรปล่อยวางแก้วแตกหมดบ้าน ก็สอนมันบ้างว่าใช้ระวังหน่อยสิใช่ไหมอบรมอันนี้ธรรมะชั้นสูงนะเก็บไว้ก่อน ลูกระมัดระวังนะค่อยๆสอนไปตามลำดับต่อไปค่อยๆปล่อยวางได้ไปเรื่อยๆเนี่ยตรงเนี้ย
ก็คือมรรคมีองค์8อันเดียวกันอริยสัจสี่มรรค8ปฏิจจสุบาทสายเกิดสายดับอิทัปปัจจตาหลักธรรมเดียวกันหมดเลยเพียงแต่จะลงรายละเอียดตรงไหนได้ความรู้ไปเยอะแล้วเนาะ สุดท้ายก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาทำบุญถวายทานมาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการรวมทั้งผู้ที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านและทุกๆสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศและได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการนั้นใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ